ยอมแชร์ข้อมูลของคุณก็ไม่ได้สนใจครับครับสวัสดีครับนี่ก็เจอช่างแมวครับวันนี้จะนำเสนอแนวทางแก้ปัญหาช่องดาวเทียมนะครับของ PIHD นะครับมีปัญหารับช่องแนวเวอร์ไม่ได้ครับแต่ช่องแนวฮอจะรับได้ปกตินะครับประมาณนี้นะครับก็กดอินโฟดูนะครับก็คือแนวทางฮอช่อง PI จะรับได้นะครับของ PIHD นะครับจะมีปัญหาช่อง6นะครับ PPTV HD นี่ครับจะรับสัญญาณไม่ได้นะครับจะไม่มีสัญญาณนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็คือสัญญาณแนวเวอร์หายนั่นเองนะครับไม่มีสัญญาณเดี๋ยวช่างแมวก็จะหาวิธีแก้อีกต่อไปนะครับก็เดี๋ยวหาสาเหตุกันนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับว่าเป็นที่สายหรือว่าข้อต่ออะไรหรือเปล่านะครับเดี๋ยวก็ต้องเช็คดูอีกทีนะครับโอเคก็เปิดช่องนี้แล้วก่อนช่องที่มีปัญหาไว้ก่อนนะครับจะไปเช็คดูนะครับโอเคครับตอนนี้ช่างแมวก็จะมาเช็คที่มันติดสวิตช์กันนะครับดูว่ามี18โวลต์กับ14โวลต์นะครับตรงมันติดสวิตช์ใช่ก็จะเช็คไฟนะครับโดยมันติดสวิตช์นะครับตั้ง DC 50โวลต์นะครับจะวัดเช็คตรงนี้ก่อนนะครับ4โวลต์ว่ามีสัญญาณไหมนะครับหมุน F ทายออกนะครับประมาณนี้ครับเราจะวัดตรงตัวแยกนะครับตัว power part นะครับนี่เลยจิ้มมิเตอร์เข้าไปที่รูเลยนี่เลยนะครับปลายช่างแมวทำมาให้แหลมนะครับจะสามารถวัดไฟ DC ได้นะครับอย่างน้อยต้องมีไฟมาก่อนนะครับโอเคครับไฟมีนะครับกี่โวลต์เนี่ย15 16มาตั้ง17โวลต์นะมา17โวลต์เลยนะครับ15 16 2 15 16 17ประมาณ17โวลต์นะครับมาเยอะจังใส่ฝั่งไฟจะแรงนะครับไฟมีนะครับตัวนี้นะครับมาดูฝั่งนี้ง่ายๆนะครับช่างแมวจะสลับหัวนะครับมันดีหัว2ขั้วอยู่นะครับวัดดูฝั่งนี้นะดูซิอยากรู้ว่าจ่ายเท่าไหร่อยู่ก็ฝั่งแนวฮอนะครับจับทำไมไฟจ่ายเท่ากันเลยนะครับไอเดียมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่าครับทำไมไฟจ่ายเท่ากันหมดทั้ง2ขั้วนะครับจ่ายเท่ากันเลยนะครับเดี๋ยวจะสลับหัวลองดูนะครับเราไม่ดูสัญญาณทีว่ามีสัญญาณไหมนะครับตามหลักมันน่าจะไฟน่าจะต่างกันนะครับไฟเท่ากันหมดเลยอันนี้ช่างแมวลองสลับหัวสายดูนะครับดูกับฮอดูสีว่าจะเป็นยังไงนะครับโอเคครับอันนี้ช่างแมวก็เอาเครื่องเทสสัญญาณมานะครับมาดูแนวเวอร์นะครับเครื่องนี้พอดีไม่ได้อัปเดตไอ OTA นะครับปิด OTA ไว้ทำเป็นเครื่องวัดสัญญาณอยู่นะก็ใช้เครื่อง MV นะครับสัญญาณก็อ่อนนะครับแนวเวอร์ได้นะครับสึกไฟจะมีปัญหาดำตรงจากโน้นมานะครับตัวมันติสวิตช์ของไอเดียนะครับรู้สึกแรงไฟมีปัญหานะครับไม่แน่ใจนะครับหัวไม่น่าจะเสียจะหาสาเหตุกันนะครับเป็นอะไรกันแน่นะครับ โ
ทำไมมันไฟมันจ่ายมา18พอดีมันอย่ามีมันติสวิตช์หลายตัวครับต้องหาสาเหตุนิดนึงครับโอเคครับตอนนี้ช่างแมวก็เจอสาเหตุแล้วครับเกิดจากมันติสวิตช์นะครับของไอเดียนะครับที่จ่ายไป14โวลต์นะครับสั่งไฟออกมาผิดนะครับเนี่ยครับออกมา18โวลต์นะครับแทนที่จะเป็น14โวลต์นะครับแบบนี้ครับนะครับสาเหตุนะครับมันติดสวิตช์ตัวของไอเดียนะครับจ่ายไฟออกมาผิดนะครับจาก14ออกมา18นะครับแนวเวอร์นะครับเส้นหนึ่งมันติก็จะมีเส้นนี้นะครับมันติอีกตัวหนึ่งก็จะจ่ายมา12โวลต์นะครับได้14โวลต์อยู่ตัวนี้ช่างแมววัดนี่ครับตัวนี้จะจ่ายมา14นะครับนี่ครับจะดูให้ชัดนะครับจ่าย14โวลต์อยู่นะครับโอเคก็ต้องแยกเส้นนี้ออกนะครับใช้มันติเส้นนี้ได้อยู่นะครับเพราะว่าไฟ18โวลต์มาชนนะครับเลยทำให้หัวฝั่ง14ใช้งานไม่ได้นะครับใช่ไหมจะลองเทสดูอีกทีนะครับเดี๋ยวคงผมจะเอาชุดนี้มาใช้นะครับจะลองเทสดูเดี๋ยวไม่ผ่านมันตินะครับไม่ผ่านตัวเพราะผ่านอาจจะใส่ต่อตรงเอสทายดูนะโอเคครับตอนนี้ก็ใส่ตัวต่อตรงเอสทายแทนนะครับใช้ไฟเลี้ยงมันติอีกตัวหนึ่งนะครับที่เป็น14โวลต์นะครับ14โวลต์เดี๋ยวลองเทสดูตัวนี้สิลองเทสดูก่อนนะครับว่าฝั่งนู้นใช้ได้ยังครับฝั่งนี้คงเดี๋ยวไปดูสัญญาณทีว่าใช้ได้หรือยังฝั่งนี้ก็คงต้องเปลี่ยนมันติสวิตช์ตัวใหม่นะครับตัวมันติของไอเดียมีปัญหานะครับคงต้องเอาไปเคลมประกันนะครับประมาณนี้ครับโอเคครับหลังจากที่ช่างแมวสลับเมื่อกี้นะครับมันติดไอ้รอยขามันติดสวิตช์ของไอเดียออกนะครับที่จ่ายไฟผิดมา18โวลต์ก็จะรับได้นะครับใช้ได้ปกตินะครับตอนนี้แนวนี่แนวทางเวอร์แนวรับทางการเวอร์ก็รับได้ปกติแล้วครับของพีไอให้ดีนะครับช่องเลข6นะครับ PPTV HD นะครับมานี้ครับดูแนวแนวหอก็ยังใช้ได้ปกตินะครับโอเคก็มีปัญหาที่แรงไฟนะครับแรงไฟมีปัญหานะครับก็ช่างแมวขอจบแนวทางการเช็คตรวจซ่อมนะครับก็คือตัวที่เสียก็คือตัวมันติสวิตช์ไอเดียนะครับ4/4จ่ายไฟผิดพลาดนะครับเลยทำให้ช่องแนวรับทางเวอร์รับไม่ได้นะครับก็หวังว่าจะมีประโยชน์แก่ประชาชนทั่วไปและช่างมือเก่ามือใหม่ในการเช็คตรวจซ่อมนะครับขอบคุณครับปิดครับ